ยะไข่นามองมวยก็คราปูนรองไอลำเร่มวยชงเดเกรกสังชิงกิมชานีเทยองเพพันดาไอสเลเตนทาครามุงปูสินมาครารองไอเร่ดะไรติมแต่นี่นาเตนทาก็ครานิทะปูนรองมาไอแต่ส่วนเป็นว่าไอลำก็กำลังมีท่าเวลง่ายมีก็ไกรสวยพ้นจากก็ตุงง่ายสเลคราละง่ายมีก็แต่เวียมก็อากระจองอากระจาชาอาจ้าวะงูนาสามร้อนตัดไอดะแต่กูสร้างเวมร้อนตัดไอมาโจเวก็กระจองนะกุมสัตตัดไองูเอวะแต่พ้นจากก็ใช่แล้วไพ่สีงูเอสมรากบายบ่นำสีดิมเกรดช้างไอกระดูข้าพังเดกุมสัตช่างมัดไว้ดะแต่กูเวกุมสัตช่างไว้มาโจนำสีมเกรดช้างนางงาไอกระดูข้ามงกระจองไอเทแต่ชีมเกรดช้างไอแล้วไพ่สีเพตัดก็ตัดได้ดะแต่คูกระจองนะใครโซไอพ้นจากก็น่าตัดไอละไพ่สีก็โอ้พ้นปูก็สาตามช้างไอมกุยะชิงมาก็ปุกงานนะว่าขัดปุ่นไอดะแต่คูมกุยะชิงมาก็ละไพ่สีปุกงานนะว่าขัดเอมจ่อมกุยมุงกระจองนะพรองมัดไว้ดะแต่ส่วนมกุยกระจองนะพรองมัดไว้สุเลยก็เชียละโกละไงมีเทชุเพ่กระเบียครบตัดเอมจ่อแต่ชุก็ปูมาเล่มัดไอดะแต่มจ่อชุก็มกุยนังก็พามันจ่อไงเพ่แต่ส่วนกระเบียเก้าได้มาอยากไงปูนรองมัดใส่นังสิยาระใส่งูน่าสนไอดะแต่สุเลยมกุยก็เอ้ไงนี่โลโอ้กตูข้างเงี้ยชิงมาอันจาก็นำสีกระใบขัดแต่มันจ่อกระจงนะพรองเงงูยังเปลี่ยนมาได้เร่งูสุนัยดะแต่สุเลยกตูข้าไปนางพามจ่อแต่คุดีเร่งูสัญญังกตูข้าก็ไงก็แต่ก็นำสีดิช้างยังเววาไงพังเดกุมสัตบังว่ามันจ่อกระจงนะนำสีตัดได้เร่งูนะไทยดะแต่สุเลยเวนังก็พาเรนะแต่กุมสัตบังว่ามางูนะไปสันเนสุเลยก็เวก็ไงเพ่มงใครอากจองอากจางอ่ะนะมาจ้าวาวางเวมร้อนแต่ได้มาจ่อกจองนะกุมสัตแต่ได้งูยังกดูข้าพังมากาเดกุมสัตบังมัดวายเร่งูน่าสนใจดะแต่มาจ่อคราไปสันเนชเลยก็คราก็กะพาสุนามงงามัดได้มาจ่อครานาปูเพ่ชอนะชัวกันเดไปบังยาเรนะจีชไม่ก็ยาดะแต่มาจ่อมงกันจานะอสักครงไอนี่ย่องก็ปูสินรองไอไรติมคราก็พาปูสินมงรองไอก็มวยชงเดครานีชุเพวะเการายมาจ่อเรดะ